วิสกี้โซดาบ้าวันสว่างมองจุดดึกแต่ตูไปเพลย์แต่ฝนนะฉันก็เลยส่งวิสกี้ออนซาไม่ต้องมุดเป็นตีเด็กช่องบ้านน้องทุบตื่นตีแต่เอาที่ยืนชาทลายมองหน้าสิไอ้พวกน้อยโยนรับส่งน้องมันฮับเป็นไปพักสีถึงออกขนิ้นระวังตาอันนาจูนตือเจนันนุกจีสมไลนารถจอลอันยันนุกจีสตรูเอาได้เจ้าจนมีใครมาคอยดูจนถึงใบเชิญชมโตบนเอ้ยจังบ้านเดินตรงมุมมองซ้ายคือรูปมีแม่ดึงสิ่งเอาคืนบนเอ้ยGirl NVR Girl Sand Let's go NVR RRB សូមបងប្អូនជួយ like page ខ្ញុំម្នាក់មួយផងបងប្អូន